ลงานของเราวันนี้ค่ะถือว่าหมานแล้วจ้าทุกคนจ้าเห็ดไข่หนูสิปนแซ่บๆไปสู่แม่กินก่อนจ้าไปรับชมคลิปกันเลยจ้าทุกคนจ้าดูเฮ้ยสามสีพี่น้องเอ้ยดูงามเถอะพี่น้อง3 ดอกงามๆนี่ชึบนี่งามพี่น้องแล้วพวกเนี้ยคุณต้นน้ำสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าพี่หนูสิเห็นนี่อย่างแต่สาวแต่เด็กนี่สวัสดีจ้านี่ยังพี่น้องเห็นป่ะจ้าเห็ดไข่ดอกงามโอ้ยได้ปนเห็ดไข่พี่น้องมีอีกได้จ้ะมีอีกไปเบิ่งอีกจ้ะไปเบิ่งอีกเดี๋ยวเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเบิ่งเห็ดไข่จ้ะพี่น้องทุกคนเห็ดมีอีกเห็นอีกแล้วดิน้องสาวก็เร็วปะนามาพุ่งเลยว้ายพี่น้องเพี้ยโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวพี่หนูพาไปเอาอีกจ้ะเห็นอยู่บนกาพี่หนูได้เห็ดไข่โอ้ยพี่น้องดอกนี่ไหมพืชโทบังเนี่ยปนอิ่มพี่น้องปนอิ่มไปเอาข้างล่างอีกพี่หนูเห็นอีกแล้วไปทุกคนพี่หนูเห็นได้นี่แล้วคืองามทีถ่ายรูปบรรยากาศนี่พี่น้องไปกินเลี้ยวเอาบอลนี่ยังสิพี่จ่าส่งไปใส่สิเป็นเห็ดลิ้นจืออ่อนจ้ะพี่น้องเรื่องอยู่จ้ะไปจ้ะขึ้นทางเทิงจ้ะทางเที่ยวพออีกจ้ะทุกคนจ้ะยังไม่เห็นอีกเลยจ้ะไปหาจ้าเลยมึงเนี่ยโอ้ยอีเพอีหมออีพออีเมย์งามแท้เพิ่งเกิดดอกเดียวพอเนี่ยเห็ดเกิดแล้วพี่น้องหอมปนแซ่บอัปเดตกระต้าจ้าทุกคนจ้าว้าวเห็ดไข่งามๆจ้านี่จ้าไปหาอีกจ้าทุกคนจ้านี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยแต่ละดอกไงเปิดคือเปเคโอ้ยจะได้ดิหักหลวมไปกินเลยแต่ว่าก็เอาได้คือเก่าเป็นธรรมชาติว้ายพี่น้องจ้าเอากล่องพี่หนูก็เป็นขาวๆแต่มันแต่เศร้าจ้ามันท่านมีแสงมีอย่างเลยจ้านี่งามอยู่จ้านี่กล้องมือนี้เป็นขาวๆเป็นยังไงโอ้ยมันท่านได้แจงแล้วจ้าท่านได้แจงดีจ้าทุกคนไปหาเพิ่งอีกจ้าทั้งเที่ยวพออีกจ้าแต่ว่าเท่าแล้วพี่หนูจะเอาไปเฮ็ดเชื่อจ้าเดี๋ยวเอาถุงก่อนจ้าใส่ถุงไปปลูกแก่ทุกคนจ้าตุ่มมันจ้าพี่น้องตุ่มมันดอกน้อยมันอันนี้2หมดเลยอันละ2แต่ว่าดอกน้อยว่าท่านเนี่ยสำนีเอาได้แล้วล่ะจ้ากินเอาต้นแห้งพอบานเฮามันอึดแล้วจ้ะเบิ่งนี่จะเบิ่งอันนี้เอาบ่นี่เอาโอ้เฮียก็ตาขวบเอาลูกตาขวบเอาเลยใส่ทุกคนพามาอีกแกเป็นนางพานางเก็บเห็ดพับเพียบแบบต้นจานี่อีกดอกนึงจ้าเห็ดยังแล้วนี่เห็ดไข่หรือเปล่าเห็ดไข่หรือว่าเห็ดข่าดอกก็สวยแต่ว่าก็งามแบบใดบ่สวยแต่งามแบบใดดอกงามยังว่าดอกงามไปหาอีกจ้าทุกคนจ้า
คลิปวิดีโอนี้ถ่ายมือวันที่1 สิงหาเด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่หนูโชคดีพี่หนูว่าพ่อนี่จ้านี่เตาพี่หนูว่าพ่อเตาทุกคนมาเบิ่งเลขซอยกันว่ามีเลขหยังเพิ่นสิให้เลขบ่จังค่อยมาพ่ออยู่ในป่าในเขานี่จ้าพี่น้องนี่ค่ะเบิ่งเห็นบ่เห็นชัดบ่ผู้ใดเห็นเลขแน่บอกในอยเด้อจ้ะโอ้ยมือกับสันส่งหมานเด้อมื้อเนี่ยมาหาเห็ดพอเตาโอ้มันหมานเด้อทุกคนขอให้มีโชคเด้อจ้ะโชคโอ้มีแว่นตามาไว้สิได้เบิ่งเลขว่าตัวใดมาจังไดวะโชคหมานจ้ะพี่น้องจ้าทุกคนจ้าเนี่ยพี่หนูมาพอเฮ็ดอันน้ำมาจ้าน้องสาวพี่หนูว่ามันว่าแสบพนาว่าเอาพนาว่า4 ดอกจ้ะพี่น้องนี่4 ดอกนี่อีกดอกนึง5 ดอกจ้ะพี่น้องน้องสาวพี่หนูว่าเอาว่าแสบพนาว่านั่นเดี๋ยวจะมาสั่นเฮ็ดเริ่มสิออกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะเดี๋ยวพี่หนูกับสิพามาหาเรื่อยๆเลยจ้ามื้อนี้มาเบิ่งซื่อๆจ้าเดี๋ยวก็กลับไปดำนาอีกคือเก่าจ้าทุกคนจ้าไปหาตัวจ้าใช่ดอกนึงจ้าดอกงามแต่หาเอาเรือกี่คือจ้ะพี่น้องเฮ็ดกับแป้งน้ำดอกนึงมั้งนี่คุณน้ำลงจ้าคุณไปละนี่จ้าปัดมาเองกินจะมามุนอับครับจะสิได้แค่เห็นไม่เก็บเจ้าเห็นมันจะเกิดอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นอะไรไหนทางขวานี่ครับอีกจ้ะทุกคนห้างแค่พออีกน้องสาวว่ามือนี้มันก็เกิดร้ายมานะร้ายอีกจ้ะทุกคนคุณนะทุกคนคำนี้เขาก็ดีใจเด้อจ้าบานเขาบ่หลายบุกคัดให้อันนี้ขาวแล้วมั้งอันนี้สีเขียวหมวก2 สีเด็กไทย2 สีจ้ะทุกคนอันนี้ก็เขียวกันละมั้งเตะบุญข้างล่างอีกจ้ะทุกคนพูนไปตามไปเอาจ้ะเดี๋ยวตามไปเอาใส่ก้อนหินตูมันง่ายมากใส่จะเตะกระตาด้วยน้ำเกาะตาเอาก็ได้กับหลังหันกันไหมนี่จ๊ะเอ๋อุ้ยเขียวปื้อหอมหุยเอาเดี๋ยวผมเรียกในจอจะตาความ ก็บอกให้เอาไม้บ้างไหนกินสองจากต้นน้ำเขียวเกี่ยวกับหนักมากที่ไม่ใช่นิสันนี่คือเรื่องนี้เนาะอีก2-3 มื้อนี่เนาะกระปุนตกนะตกไปแห้งจะพี่น้องแค่นี้เราก็เอามีค่าแข็งยื้อแข็งตำปนหอมแซ่บให้ก่อนจ้าเดี๋ยวจ้าโชคดีวันนี้โชคดีฝุ่นเป็นกระลืดอีกดอกนึงกี่ต้นอีกข้างล่างอีกดอกนึง4 ดอกเปิดงานออกนี้แข็งน้ำเกาะทุกคนจ๋าเห็ดไข่ทั้งนั้นล้วนวันนี้แข็งเต๊กเลยดิเดี๋ยวพี่น้องจะให้ดูทุกคนจะเป็นอันนี้จ้าทุกคนจ๋าไปน้ำกันจ้าทุกคนจ๋าดู3 สีพี่น้องเอ้ยดูงามเถอะพี่น้อง3 ดอกงาม
อืมอืมงามพี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ย คุณต้นน้ำอีกดอก ใส่เดี๋ยวไปเอาอีกจ้าดอกนึงจ้ะพี่น้องงามเห็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้องไปหาอีกจ้านี่จ้าทุกคนกำลังเกิดดินก็แห้งแล้วเบิ่งเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง ที่ขาต้นมัน ดินใส่ไปเอาจ้าไปเอาจ้าทุกคนจ้าเร็วจ้าเอาเก็บเอาหมดแดงหมดแดงเห็ดไข่ขาวอัน เขียวโอ้ยเมียงเอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนั่นเห็ดไข่ล้วนเห็ดไข่ล้วนจะว่าจะได้ปนไหมได้แกงปุ่นเลียวหอมพี่น้องเจอแล้วจะซ่อนแค่ไหนเราก็เจอปนแซ่บผู้ดมกระดม ดมทุกดอก จ้าเลยเบิ่งนี่พี่หนูเห็นเห็ดลินจือพี่หนูเห็นลายเลยด้วยจ้ะเบิ่งดูเห็ดยาบ่มีคนมาเก็บเดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่มาเก็บจากขนตากระพาดเพดีเราเห็ดลินจือหลายจ้ะพี่น้องไปหาเห็ดกินต่อจ้ะจูเมียเห็ดไข่เห็ดเรางามๆว้าวอู้หอมแท้เนาะนอกจากตำปนจั่วเด้หัวพริกเขาคุเละเขาพี่จ้าทุกคนสวยๆพี่กระนองคือแสบเลยพี่หนูแนมเห็นก็จ้าพี่น้องงามเห็ดตะไคร้เขียว เห็นป่ะนี่ อุ้ยเห็นไหมไข่ขาวสิ บ่อันเดียวกันนั่นแหละ สิสีดอกอะไรพี่น้องนี่พวกนี้คุณน่ะเอาต้นไม้ออกให้เนี่ยพอเห็นพุ่นน่ะทุกคนเลี้ยงแถวกันเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหาดอกน้องพี่หนูขอนึงได้หาเอาแค่เอาเนื้อกันละเปิดมันแล้วขอนึงได้หาคุ้มค่าที่หาคือข้างหลังมัน ยาย ใส่พุ่นโอ้ จิ้มอันนึงก่อนอันนึงขึ้นก่อน เรียกว่าเถอะพวกดอกมองเดียวงาม นี่จะดอกตูม ใส่กล่องให้เบิ่งเนี่ยพุ่นหาอีกสันแล้วมีกำลังใจสันแล้วบ้านเนี้ยสองพี่น้องมันหมานจ้าเบิ่งเนี่ยพี่น้องจ้าโอ้ยงามได้สำนีได้หลายแล้วเด้อจ้าเห็ดไข่จ้าทุกคนจ้านะคะสำหรับบ้านพี่หนูจ้านี่จ้าไปบ้านวันนี้จ้าทุกคนจ้าขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าพี่น้องจ้าพอกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้าเดี๋ยวพามาเก็บเห็ดอีกจ้ามืออื่นเด้อจ้าเด้อ